ผมอยากจะนะครับขออนุญาตรีแคปงานของพี่สิงห์นิดนึง เพราะว่าถ้าใครที่ดูตัวต้นเนี่ยไอ8สงครามใน Bad Bad World เนี่ยก็คือจะมียูเครนเนี่ยแล้วก็พม่าที่ออกมาแล้ว แล้วก็ที่กำลังจะมาเนี่ยครับเป็นเวเนซุเอลาส่วนอีก5ใช่ครับผมอันที่เหลือเนี่ยจะเป็นคองโกเมกาซีเรียเยเมนแล้วก็ทะเลจีนใต้ใช่ไหมพี่ ใช่ครับใช่ครับพี่อาจจะแบบว่ารีแคปให้ผมในฐานะของคนที่อยากตามผมรอตามอยู่ผมอยากรู้ว่าแต่ละอันมันสะท้อนสงครามอะไรบ้างอย่างยูเครนนี่เราเห็นแล้วเป็นสงครามระหว่างประเทศนะฮะพม่าก็เป็นสงครามเรียกว่าเป็นในพื้นที่แล้วกันแล้วก็เวเนซุเอลานี่คือเป็นสงครามยังไงฮะคือเนี่ยเราพยายามเริ่มต้นจากสงครามที่เข้าใจง่ายก่อนคือ2ฝ่ายตีกันครับชัดเจนแล้วก็พอเริ่มจาก2ฝ่ายไปถึงพม่าก็ซับซ้อนขึ้นแล้วเป็นสงครามกี่ฝ่ายก็ไม่รู้ตีกันอยู่ครับในประเทศเดียวกันแต่ก็ยังเป็นมนุษย์ตีกันอยู่แต่หลังอืมจากนั้นเนี่ยเราจะพยายามตีความสงครามให้มันกว้างขึ้นเพราะจริงๆซีรีส์ Bad Bad World เนี่ยไม่ใช่ซีรีส์เกี่ยวกับสงครามแต่เป็นซีรีส์ที่พยายามวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และความรุนแรงว่าอ๋อทำไมพวกเราถึงยังมีวงจรของการฆ่ากันอยู่ได้ทั้งที่เราพัฒนาเรื่องอื่นไปไกลขนาดนี้ ครับแล้วก็พยายามหาคำตอบของมัน เพราะฉะนั้นสงครามในตอนอื่นๆเนี่ยก็จะตีความที่มันกว้างกว่าเดิมนะครับ อย่างที่เวเนซุเอลาเนี่ยก็เป็นสงครามระหว่างรัฐและคน อ่คือบางทีาความรุนแรงไม่ได้ทำผ่านกระสุนระเบิดอย่างเดียวผ่านระบบมันกดคนเอาไว้ แล้วอ่เราพยายามาทำให้เห็นว่ามันรุนแรงขนาดไหน โดยที่ไม่ต้องใช้กระสุนสักนัดเลย แล้วก็จากนั้นตอนอื่นๆเราก็จะตีความอีกสงครามระหว่างมนุษย์และธรรมชาติเป็นต้นนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านของสงครามซึ่งคือที่แอฟริกาเนี่ยซึ่งเป็นตอนคองโกเนี่ยเขาจะพูดว่าเวลาพญาคัชสารหรือว่าเวลาช้างตัวใหญ่เขาตีกันเนี่ยสิ่งที่ล้มตายก็คือใบหญ้าบนพื้นก็เช่นเดียวกันก็คนที่ล้มตายจริงๆในสงครามไม่ใช่ในายพลไม่ใช่นักการเมืองแต่คือประชาชนทั่วไป แล้วก็ตอนคองโกเราก็จะไปโฟกัสเรื่องผู้ลี้ภัยเรื่องคนที่แบบว่าไม่มี have a say ใดๆเรื่องในความขัดแย้งไม่ได้แบบมาด้วยอุดมการณ์อะไรเลยแต่ว่าสุดท้ายอยู่กับผลลัพธ์ของมันทุกๆวันนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆให้มันแบบจากชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดอย่างยูเครนไปสู่ความกว้างมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายอาจจะไม่ใช่เรื่องของสงครามเลยก็ได้เป็นเรื่องว่าเราคืออะไรของโลกใบนี้ในฐานะมนุษยชาติเนี่ยที่เกิดขึ้นมาได้2-3แสนปีแล้วก็ฆ่ากันอยู่ได้เนี่ยเราคืออะไรฟังก์ชันของเราคืออะไร ซึ่งการเล่าก็ยากเหมือนกันแต่พยายามตีโจทย์ให้มันออกมาเป็นเรื่องนี้ให้ได้ครับผมอย่างของทางอเมริกาเนี่ยพอจะแบบว่าเซิร์ฟเทรลเลอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมว่ามันคือเป็นเกี่ยวกับอะไรฮะอเมริกาเป็นตอนที่4นะครับก็ตอนนี้น่าจะอยากดูกันเยอะถ้าเอาเบื้องต้นที่สุดเนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องประเด็นที่พูดเมื่อกี้ก็ได้นะฮะอ่าคือเราจะไปล่าทอร์นาโดกันนะครับผมเคยดูไหมฮะหนัง Twister หนังเคอะไรเงี้ยยดูเคยดู คือไปล่าของจริงกันมาใช่ฮะอ๋อก็คือเปิดในมุมเรดาร์ดูของแบบสงครามระหว่างคนกับธรอารมชาติก็คือไปล่าทอร์นาโดเหรอใช่ ฮะใช่อืครับผมมแล้วแต่ว่าในนั้นมันก็มีประเด็นของมันนะแต่ว่าเอาเบื้องต้นที่สุดคือทุกคนจะได้เห็นของจริงครับว่าการล่าพายุมันทำยังไงครับผมแล้วจะเจอหรือไม่ติดตามดูกันได้ในตอนที่4นะฮะนอกจากจะกลัวระเบิดกระสุนแล้วกูยังต้องกลัวกูโดนพัดไปเหมือนวัวบินโอ้ เฮ้ยน่าดูมากพี่ตอนนี้น่าดูมากผมชอบแล้วที่อเมริกาไออุตสาหกรรมหรือว่าวัฒนธรรมในการล่าพายุนี่มันแบบแม่งมันมากนะมันแบบมีเป็นเรียกว่าอะไรใช่อะเป็นคอมมูนิตี้ที่ใหญ่แล้วก็ทำมันเยอะมิติเลยใช่ใช่ใช่อืมแล้วก็แบบบางคนแม่งล่าไปไลฟ์ไปอะแบบว่าทุกคนครับตอนนี้พายุหันหัวไปทางขวาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขับรถตามแล้วมันดีอืมมันดีแล้วในก็ส่วนของซีเรียกับเยเมนอะพี่อันนี้มันเป็นอืม ก็เป็นความขัดแย้งที่เราเห็นอยู่บนหน้าสื่อประวัติศาสตร์ทั่วไปแล้วใช่ไหมฮะได้เป็น2 กรณีนี้ใช่ซีเรียเนี่ยเป็นกรณีพิเศษคือสงคราม12ปีเพิ่งจบไปแล้วผมรีบไปถ่ายหลังจากเขาจบสงครามเพราะผมไม่เคยมีโอกาสนี้คือการได้เห็นประเทศแบเบาะที่กำลังสร้างประเทศใหม่ขึ้นมาหลังจากซากปรักหักพังของตัวเองพังยับไป12ปีครับรัฐบาลใหม่บ้านเมืองใหม่อาทุกคนกำลังกู้ชีวิตตัวเองกลับมาเป็นอีกเฟสหนึ่งของสงครามซึ่งไม่ใช่การรบกันแต่การกลับมาใช้ชีวิตนะครับผม อืมส่วนเยเมนเนี่ยเราจะค่อยๆเฟดออกไปจากเรื่องมนุษย์แล้วจริงๆแล้วเยเมนเป็นแดนสงครามแต่ผมจะพาไปจุดหนึ่งของเยเมนซึ่งไม่มีสงครามเป็นจุดสงบจุดเดียวในท่ามกลางพายุแห่งความรุนแรงแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเกาะซึ่งหน้าตาเหมือนเกาะต่างดาวที่สุดบนโลกใบนี้นะครับชื่อว่าเกาะโซโคตราซึ่งอยู่ในเขตของเยเมนในนั้นก็จะมีพืชพันธุ์มีสัตว์อะไรซึ่งเจอที่อื่นบนโลกไม่ได้เต็มไปหมดแล้วเราเฮ้ยพยายามที่จะสร้างมุมมองอะว่าแบบเห็นคนฆ่ากันคนตีกันมาเยอะแยะแต่แบบ พอมาอยู่ในที่แบบเนี้ยเราทำไปทำไมวะมันเพื่ออะไรวะแล้วมันดูไร้สาระมากถ้ามองจากมุมมองที่แบบไปในที่ที่พวกเราไม่ได้อยู่กันที่ที่ไม่มีมนุษย์อยู่แล้วหันกลับมามองมนุษย์อีกทีหนึ่ง
อย่างเงี้ยครับก็เป็นสเต็ปของการเล่าเรื่องไปนะครับผ แล้ ม วอันสุดท้ายที่เป็นอันนี้ผมสนใจเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้พี่สิงห์รู้เปล่าผมไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยพี่ผมอยู่ไต้หวัน คือรั ผ บ ม ทรา ผ บ ม ครับ ผมอยู่ในจุดแบบว่าจุดเดือดอยู่ตอนนี้คือทั้งบ้านทั้งเมืองรอบตัวก็จะคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ คือไออีกตอนสุดท้ายหรือผมไม่รู้ว่าเป็นตอนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยคือทะเลจีนใต้ของพี่เนี่ย เป็นคอนเซปต์ประมาณไหนฮะ ทะเลจีนใต้คือจะพาออกไปจากความเป็นมนุษย์แต่ยังให้เห็นความเป็นมนุษย์ชัดเจนขึ้นคือทะเลจีนใต้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในสมรภูมิเดือดบนโลกนะครับที่ทางจีนเนี่ยเขาต้องการแผ่อิทธิพลควบคุมทั้งทะเลเลยซึ่งจริงๆตามกฎหมายอาณาเขตทางทะเลนานาชาติมันควรจะเป็นที่ของฟิลิปปินส์ที่ของเวียดนามที่ของมาเลย์อะไรแบ่งๆกันนะครับแต่จีนเขาลากเส้นมาว่าเขาอยากที่จะแบบขีดเส้นลงมาเป็นของเขาทั้งหมดเลยเพราะทะเลจีนใต้ทรัพยากรเยอะมากแล้วจะเป็นรูทที่เอาไว้ขนส่งของทางทะเลเนี่ยเป็นรูทที่สำคัญ บวกกับอเมริกาเองก็แผ่อิทธิพลมาแถวนี้ผ่านทางพันธมิตรของเขาโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เป็นพันธมิตรหลักของอเมริกา อืม มันเลยทำให้เกิดการแย่งชิงหินก้อนหนึ่งอะกลางทะเลหรือเกาะที่โคตรเล็กแบบไม่มีอะไรเลย ผมเคยเห็นอ ส่ ยู่ งส่งทหารส่งกองกำลังอะไรไปยึดตรึงกันเพราะทุกคนต้องการเคลมความเป็นอาณาเขตของทะเลที่เหลือ เพราะถ้าแผ่นดินไหนเป็นของประเทศไหนเขาจะสามารถเคลมอาณาเขตทะเลที่อยู่รอบแผ่นดินนั้นได้ ครับ ถึงแม้ว่าแผ่นดินนั้นจะเล็กจิ๋วแค่ไหนก็ตามแต่ แล้วผม อืม ว่ามันเป็นตัวเปรียบเทียบที่ดีที่ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เราแม่งอยู่กับกติกาที่ขัดกับธรรมชาติมากเลย ครับ แต่ว่าพวกเราก็ยังทำมันอยู่แล้วเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง พอเชื่อร่วมกันปุ๊บว่าเราต้องมีชายแดนเหล่านี้ แล้วถ้าเราเป็นเจ้าของหินก้อนนี้นี่จะเป็นของเราทุกคนก็เลยเชื่ออย่างนั้นพร้อมๆกัน แต่พอเรามองอีกทีแบบเฮียแม่งแย่งหินก้อนหนึ่งอะนะคือฟังเหมือนเผินอาจจะเหมือนแบบการด่าจีน แต่ว่าจริงๆผมแค่เอาสงครามหรือความขัดแย้งครั้งนี้มาเป็น analogy ในการให้เราเห็นว่าแบบนี่คือธรรมเนียมของพวกเราเลยในฐานะมนุษย์การยึดครองและ conquer และอะไรต่อแล้วก็ divide แล้วก็ conquer อีกรอบแล้วก็แย่งกันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากเล่าในตอนนี้ โอ้โหผมว่านี่ได้แบบว่าเทรลเลอร์น้ำจิ้มสำหรับแต่ละตอนเล็กๆนะผมตื่นเต้นนะผมรอนะแต่ผมรู้สึกว่าพี่ก็ต้องใช้เวลาในการตัดต่อนานกว่าจะลอนแต่ละตัวออกมาห่างกันแบบ2-3 อาทิตย์นะ ใช่ พี่ ใช่แล้วก็คือบอกแฟนๆรายการทุกครั้งว่าแบบเวลาดูคิดซะว่าดูศิลปินออกเพลงอยู่อย่าคิดว่าดูรายการอยู่ ถ้าคิดว่าออกรายแบบทำดูรายการมันจะคิดว่าทำไมช้าจังเลยวะแต่ถ้าคิดว่าแบบนี่คือศิลปินที่ค่อยๆปล่อยเพลงออกมาเดือนละเพลงก็เยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดอย่างนั้นแล้วกันนะ อันนี้คำถามผมจะเริ่มเข้มข้นแล้วคือ ผมว่าซีรีส์ Bad Bad World อะถ้าไม่ต้องมองจากมุมพี่มองจากมุมคนดูอะมันก็เป็นซีรีส์ที่มันดูยากแล้วมันก็ดูเสี่ยงแล้วมันก็ดูเหนื่อยมาก คือมันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ทุกคนในชีวิตมันจะมีโอกาสหรือจะมีพลังใจที่จะไปทำขนาดนั้น คือในมุมผมอะเอาที่คือดูเฉพาะตัวเอง ตอนที่ผมจะตัดสินใจทำอะไรที่มันแบบมันดูห่ามชีวิตมันดูเสี่ยงกับชีวิตเนี่ย ผมอาจจะแบบเคยไปอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้แหละ ก็ในมุมผมเนี่ย การตัดสินใจมันไม่ได้มาจากพลังบวกเสมอ มันไม่ได้มาจากอยากจะแบบว่าพิชิตนู่นพิชิตนี่บางครั้งมันมาจากเราอยากจะวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วยซ้ำหรือว่ามันเป็นมุมลบหรือมันเป็นแรงกดดันอะไรที่มันผลักให้เราออกไปทำสิ่งนี้ ทีนี้ผมจะถามพี่ว่าในไทม์ไลน์ของการที่พี่เริ่มทำ Bad Bad World เนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของพี่ไหม? มีครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละว่าทุกอย่างที่เราคนหนึ่งทำอะผมว่ามันมีเหตุผลซ้อนทับกัน 3-4 เลเยอร์เสมอ ซึ่งเลเยอร์ซึ่งทุกคนมักจะอยากพรีเซนต์ออกไปคือเลเยอร์ส่วนรวม ซึ่งเป็นเรื่องจริง ทุกคนก็มีอะไรโมเมนต์ที่อยากทำอะไรเพื่อส่วนรวมกันทั้งนั้น แล้วเลเยอร์ที่ 2 ชั้นที่ 2 ก็คือเลเยอร์เรื่องความสัมพันธ์ทำเพราะแม่ต้องการทำเพราะพ่อต้องการทำเพราะแฟนต้องการทำเพื่อให้คนหนึ่งภูมิใจในตัวเราอะไรเงี้ยแล้วเลเยอร์สุดท้ายก็คือเหตุผลส่วนข้างในเราลึกๆในใจนะครับผมผมว่าทั้ง 3-4 เลเยอร์เนี้ยบางคนอาจจะมีเลเยอร์อื่นด้วยก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่ามันซ้อนทับกันอยู่ แล้วเราก็จะเข้าใจมันบ้างไม่เข้าใจมันบ้างแล้วผมเนี่ยการทำ Bad Bad World เนี่ย drive ส่วนรวมมันมีไหมมันมีเราอยากเล่าเรื่องนี้เราอยากเผยแผ่มัน อันนี้มีอยู่แล้วแต่ทุกคนเข้าใจง่ายอยู่แล้วอันนั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องพูดถึงอะไรแต่ drive ส่วนตัวเนี่ยก็คือในความสัมพันธ์ที่แล้วเนี่ยตอนแรกก็มีความตั้งใจว่าอยากจะเริ่มใช้ชีวิตครอบครัวอยากจะไปเป็นพ่อบ้านแล้วพ่อบ้านในที่นี้ก็คือภาพในฝันว่าแบบอยู่กับที่ ครับ ไม่ต้องไปไหนแล้วก็มีลูกสักคนแล้วก็ไม่ต้องไปสำรวจโลกแล้วสามารถพึงพอใจกับชีวิตได้โดยไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในที่พวกนี้ ครับ ผมมักจะมองว่าการที่เราทำงานนี้แล้วเรามี passion เรื่องเนี้ยบางทีมันเป็นเหมือนคำถามใหญ่ๆกับตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมเราไม่สามารถพอใจกับชีวิตแบบคนอื่นได้ซึ่งเรียบง่าย และไม่ต้องมาทำอะไรพวกนี้ก็สงสัยตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเราก็มีภาพฝันว่าเราอยากจะไปใช้ชีวิตเรียบง่ายเหล่านั้น
คล้ายๆธานอสเลยดีดนิ้วเสร็จปุ๊บกูไปทำนาแล้วอะไรอย่างงี้นะ โอเค อืม นั่นแหละก็มีภาพฝันตรงนั้นในความสัมพันธ์ที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นตามความคิดเราตอนแรกเราวางไว้อย่างนั้นแต่สุดท้ายมันไม่ได้ไปตามนั้น มันเลยเกิดวิกฤต midlife crisis ก็ได้ที่อยู่ดีเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครคนที่เรากำลังเตรียมพร้อมจะเป็นน่ะเราไม่ได้เป็นแล้ว บวกกับคนที่เราเคยเป็นเราวางมันทิ้งไปแล้ว ครับ มันเลยเป็นช่วงสุญญากาศว่าเฮ้ยกูเป็นใครวะ อืม ครับ ซึ่งอาการที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครเนี่ย มันแปลกมากเหมือนกันนะก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแบบแต่มันเหมือนแบบมันไม่มีแรงจูงใจในการอยากทำอะไรตื่นขึ้นมา มันไม่ได้มี passion หรือว่าแบบอยากทำอะไร มันไม่ได้มีใครที่เราอยากทำเพื่อคนคนนั้นหรืออะไรพวกเนี้ย ครับ แล้วเออเป็นอยู่หลายเดือนเลยนะครับผมพอเป็นอยู่เนี่ย ตอนนั้นก็ไปหานักจิตไปหาจิตแพทย์ลองกินยาอะไรดูก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับเข้าใจว่าภาษานักจิตวิทยาเขาเรียกภาวะสิ้นยินดีนะค อ่า รับก็ ผม คือ เข้า การ ใจ หม เล ด ย จอ พี่ ย เข้าใจ หมดจอยแล้วสำหรับผมมันเป็นเรื่องแปลกมาก เพราะว่าผมเองเป็นคนที่ไม่เคยขาด passion ในชีวิตตื่นขึ้นมาตั้งแต่อายุ17-18เนี่ย ไม่เคยรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย มีแต่ความอยากทำมากเกินไปซะจนมีเวลาไม่พอ ครับ แต่นั่นเป็นช่วงชีวิตไอ้ช่วงสิ้นยินดีเนี่ยกลายเป็นช่วงชีวิตซึ่งนั่งรอให้พระอาทิตย์ตกอย่างเดียว เพราะไม่รู้จะทำอะไร หรือถ้าทำก็ทำแบบไม่ได้อยากทำมันอะบวกกับการที่ยังมีหน้ามีตาในสังคมอยู่ ก็โดนเชิญไปตรงนู้นตรงนี้ให้ไปพูดเรื่องแพชชั่นเรื่องการถ่ายทำอะไรมันยิ่งขัดแย้งในตัวเองเข้าไปใหญ่อีกว่าแบบ เข้าใจ โอ้ย พี่ กูไปให้ความฝันเด็กๆ แต่ว่าขณะเดียวกันตัวกูเองยังเอาไม่รอดเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยพี่ นะครับ นั่นแหละ อันนั้นก็คือภาวะในตอนนั้น แล้ว Bad Bad World มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้แล้ว คือเรายังไม่เจอตัวเองคนใหม่ในอนาคต แต่ว่าเราก็เลย backtrack กลับไปย้อนไปหาตัวเองในอดีตว่าเราเคยเป็นใคร คนที่แม่งเคยไปยืนอยู่กลางโคโลกแล้วแบบนั่งยิ้มคนเดียว นั่งดูน้ำแข็ง แล้วโคตรแฮปปี้เลยอะไรเงี้ยแบบหรือว่าคนคนนั้นจะกลับมาช่วยเราได้วะให้เราแบบแรงขึ้น แต่ว่าก็รู้โจทย์ว่าโจทย์หนึ่งของการเป็นนักเดินทางคือถ้าไปที่เดิมๆมันจะไม่ได้เติมเต็มอะไรแล้ว ครับ นะครับ ก็เลยพยายามหาโจทย์ใหม่ๆว่าเรายังสนใจเรื่องอะไรเราอยากไปที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วคำว่าสงครามเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ในหัวมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็สนใจมันมานานแล้วก็อยากรู้เรื่องมันมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ก็รู้ประมาณหนึ่งเคยไปโซมาเลียเคยไปอัฟกานิสถานแต่ถึงจุดนั้นก็อยากรู้อยากเข้าใจมันอีก ก็เลยตีโจทย์กับตัวเองว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องนี้เหรอวะที่จะทำให้เราดึงตัวเรากลับมาได้ ที่เรายังจะกลับไปเมามันกับงานได้เหมือนเดิม ซึ่งตอนแรกเรามองว่าการทำงานแบบนี้เป็นเรื่องที่เราอยากวางนะพอเรามีคนข้างๆอยู่ด้วยเราเชื่อว่าเราต้องทิ้งวิถีชีวิตนี้ไปประมาณหนึ่งเพื่อให้เราสามารถดูแลคนรอบๆตัวได้ แต่พอมันไม่เหลือคนข้างๆในตอนนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยแบบว่าโอเคงั้นกูลุยละครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ แต่ความรู้สึกตอนแรกในการไปเนี่ย ก็ไม่ได้อยากไปแบบดีดาวโอ้ยอยากไปตื่นเต้นจังเลย แต่มันรู้สึกเหมือนต้องไปเพื่อเอาตัวเองกลับมาให้ได้นะครับ เชี่ยอัน แล้ว นี้ ก็จะพูดอะไรครับ อ๋อคือผมรู้สึกว่า หลังจากที่ผมดูไปแค่2 EP เนี่ยโอเคมันอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด แต่ว่ามันมีการสะท้อนตัวผมเองที่อาจจะไม่ได้เดินแบบพี่ แต่ว่าสิ่งที่ผมเลือกเดินในอดีตเนี่ยมันมีความใกล้เคียง แล้วผมได้ออกมาคำหนึ่งประมาณว่าแบบ จริง ๆ แล้วอ่ะพี่สิงห์อาจจะไม่ได้ทำไอ้ Bad World เนี่ยให้แค่โลกใบนี้อย่างเดียว แต่ว่าพี่อะทำเพื่อตัวพี่เองด้วย โดยเป็นส่วนใหญ่ อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้มาข้างใน แต่ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าไงพี่ เหมือนกับที่พี่พูดเมื่อกี้นี้ ใช่ครับใช่ๆก็อย่างที่บอกมันก็มีส่วนที่เพื่อโลกด้วยแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ อาๆ ถึงขั้นแบบว่าจะวีรบุรุษที่แบบไม่ได้คิดเรื่องตัวเองอะไรเลยอะไรเงี้ย ใช่พี่ ครับ แล้วก็ได้ค้นพบว่าพอไปทำมันก็ตัวเราเองที่เราหายไปในวัยก่อนเนี่ยมันก็ค่อยๆเติมเต็มกลับมาเหมือนประติดประต่อตัวเองกลับมาทีละนิดอะแล้วมันก็ต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆจนแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆกลับมาหมกมุ่นกับงานได้นะครับ บวกกับแบบพอเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย มันก็เข้าสู่วงจรเดิมที่มันเติมตัวเองกลับมาได้แข็งแรงอะมันก็ทำให้เราทั้งตระหนักได้ว่าสิ่งนี้สำคัญกับตัวเรา แต่ขณะเดียวกัน ความตั้งใจตั้งแต่ก่อนจะเริ่มทำ Bad World ตั้งแต่อดีตก็คืออยากวางสิ่งนี้ลงให้ได้ ครับ เพราะแต่ก่อนมันคือถ้าไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ออกจากประเทศไทยแม่งเหมือนไม่ make sense กับชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่า อย่าเสพติดสิ่งนี้ เอามันเป็นตัวช่วยให้เราแข็งแรง แต่ไม่ใช่ว่ามึงต้องเป็นคนนี้ไปตลอด ทุกวันนี้ Bad World อาจจะฮิต แต่ว่าไม่จำเป็นว่ามึงจะต้องแบบทำต่อไปเพียงเพื่อเซิร์ฟว่ามึงเป็นนักเดินทางเป็นนักสงครามทำเมื่อมึงพร้อมพอ ครับ บวกกับพอมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ย เราก็ได้กลับมาสู่ความคิดที่ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้ว คือว่าจ
จริง ๆ งานอันเนี้ยถ้าทำไปจนสุดโต่งไปเสี่ยงตายตลอดเนี่ยมันเป็นความเห็นแก่ตัวแบบหนึ่งในความสัมพันธ์ เพราะว่าการมีแฟนที่ไม่รู้ว่าจะตายวันไหนเนี่ยแม่งเป็นเรื่องเชี่ยมาก ใช่ นะครับ อืม ก็เราก็ยินดีที่จะค่อยๆวางลงเพื่อคนข้างๆ แล้วก็กลับไปรีเซ็ตใหม่สู่จุดที่หวังไว้ก่อนหน้านี้คือชีวิตครอบครัว แล้วก็การมีบ้านการอยู่กับที่อะไร แต่ว่ามันเหมือนกลับมา full circle ใหม่ แบบรีเซ็ตตัวเองใหม่อีก1รอบวงจร แล้วก็บวกกับตอนที่มันครบวงจรจริง ๆ เนี่ยก็คือก่อนหน้าเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าจะมีคนดูหรือเปล่า พยายามตระเวนขายตามค่ายต่างๆ ก็ไม่มีใครเอาค่ายหนังค่ายสตรีมมิงอะไรก็ขายไม่ออก แล้วสุดท้ายตัดสินใจมาทำยูทูบเนี่ยก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีคนดูหรืออะไรหรือเปล่า หรือมันจะเป็นแค่แบบ คนก็ลืมเราไปแล้วจริงๆแล้วเราก็ทำใจพร้อมจะรับแล้วว่าถ้าสมมุติมัน fail จริง ๆ เนี่ยก็ยินดี fade away กลายเป็นกลับไปอยู่นิ่งๆได้สักทีอย่างน้อยทำให้มันเสร็จแล้ว เชี่ย แต่พอมันเป็นรายการที่ฮิตขึ้นมาเนี่ย ก็มันก็เติมเต็มจิตใจมากๆว่าแบบโอเค3ปีที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่าแล้วในแง่นี้ ครับ นะครับ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆ ถ้าหลายๆ คนที่อยู่ในตรงนี้เป็นหนึ่งในคนที่โดเนทให้กับช่อง มันมีคุณค่ามากกว่าเงินเยอะนะครับ มันคือความรู้สึกว่าทุกคนให้ค่ากับงานเราซึ่งเป็นงานที่เราอยู่กับมันมา3ปีแล้วเราแบบ เราไม่รู้เลยว่าคนจะให้ค่ากับมันหรือเปล่าจนกระทั่งวันที่ทุกคนให้ค่ากับมันจริงๆแล้วพอทุกคนให้ค่ากับมันเนี่ยมันแบบ มันกลับมาเติมเต็มตรงนี้แล้ว แต่ขณะเดียวกัน เติมเต็มเสร็จปุ๊บอย่าพอง อย่ามาซึ่งอีโก เข้าใจพี่ เติมเต็มเสร็จปุ๊บแข็งแรงแล้ววางมันลง แล้วเตือนตัวเองว่าไม่ใช่ว่ามึงต้องกลับมาทำแบบนี้ทุกครั้งที่มึงรู้สึกอ่อนแอในชีวิต ไม่งั้นวันหนึ่งก็วันนี้ไม่โดนวันหน้าก็โดนอยู่ดีระเบิดเนี่ย วันนี้ไม่โดนวันหน้าก็โดนอยู่ดีอีโบลาเนี่ย แต่ถ้าถามว่ายังทำสารคดีต่อไปไหมทำแต่ว่าไอความคิดที่ว่าต้องไปเสี่ยงตายเพียงเพื่อให้งานเรามีความหมายอะไรเงี้ยมันคงออกไปจากหัวแล้วล่ะครับผม ผมเห็นพี่พูดในที่หนึ่งบอกว่าหลังจากจบโปรเจกต์นี้พี่ลอนช์ออกไปครบ8 EP แล้วเนี่ย พี่อยากจะถอยห่างออกจากวงการ YouTube แล้วอันนี้จริงไหมพี่ หรือว่าแค่จะเปลี่ยนรายการเปลี่ยนสไตล์แล้วเฉยๆหรือจะเป็นยังไง คือจริง ๆ ไม่ได้อยากเป็นยูทูบเบอร์ในแง่ที่ว่าไม่ได้อยากปล่อยคอนเทนต์บ่อย ครับ ๆ นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นยูทูบเบอร์ได้ในแง่ที่ว่าสมมุติผมทำ Bad Bad Bird จบปุ๊บ ผมหายไปปีหนึ่ง แล้วก็ปีหน้าผมปล่อยแค่4 คลิป แต่ละคลิปแม่งอลังการเชี่ยๆอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วทุกคนยังซัปพอร์ตมันอยู่อะไรเงี้ยผมก็โอเคนะ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็ใช่แต่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ในเชิงว่าผมต้องปล่อยคลิปทุกสัปดาห์ทุกอะไรเงี้ยผมไม่ได้เอนจอยสิ่งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นช็อตฟอร์แมตหรือว่าการต้องมีรายการรายสัปดาห์อะไรผมเป็นคนทำงานช้ามาก แล้วผมอยากทำงานช้าๆในแบบของผมก็เลยเลือกอาชีพทำสารคดีนี่แหละ แล้วจิมโบรอะพี่จิมโบรนี่เพิ่งมาเลยนะเพิ่งร้อนเห็นนะ2 ใช่ EP ก็เดี๋ยวลองดูจิมโบนี่ถ่ายสต็อกไปเยอะแล้วมีของคุณชาเนี่ยก็เดี๋ยวลองปล่อยไปดูนั่นแหละครับมันก็เป็นไดเลม่าสมมุติว่าถ้าจิมโบฮิตขึ้นมาสปอนเซอร์เข้าเราก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพไปก็คงต้องแบ่งสิ่งนั้นเป็นการเลี้ยงชีพ แต่ว่าในเชิงการเลี้ยงจิตใจและชีวิตเราไม่ได้อยากทำบ่อยขนาดนั้นเราอยากให้เวลากับเรื่องหนึ่งเยอะๆในการเล่าแต่ละอย่าง บวกกับผมอยากมีอาชีพที่นิ่งๆกว่านี้ด้วย เช่นไปเปิดยิมอันนี้พูดในหลายรายการแล้วอยากเปิดยิมมากเลยนั่งเป็นเฒ่าแก่โรงยิม เมื่อกี้คุณชาโลคอสเขาโดเนทมานะเขาบอกว่าให้พี่บวงพูดบ้างนะ พี่บวงไอ้ ผ สั ม ตว์ มีคำถามพอดี คนบอกพี่บ่งเป็น AI ตอนนี้ผมมีคำถามพอดี พี่บวงว่า ก็คือตะเกียมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่สิงห์บอกว่าพี่สิงห์ไปที่เยเมนใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเกาะหนึ่งผมก็เลยอยากจะถามว่าพี่มีความคิดว่าพี่อยากใช้ความสามารถที่แบบว่าเราสะสมมาจากการทำสารคดีแนวแบบไปในที่ที่มันอันตรายเงี้ยเปลี่ยนมาเป็นทำสารคดีแนวแบบเกี่ยวกับธรรมชาติ ก็คือเรายังมีการทำสารคดีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไปที่ที่มันเสี่ยงอันตรายอะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็สามารถทำออกมาได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ด้วย จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีทำอยู่เยอะนะครับเกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ตอนทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยคนดูมันไม่เยอะก็ต้องยอมรับไปมันเป็นเรื่องที่ขายยากแล้วก็เล่ายากด้วยเล่ายังไงให้มันตื่นเต้นเล่ายังไงให้มันเร้าใจเนี่ยยากเหมือนกันยกเว้นว่าไปล่าทอร์นาโดอะไรเงี้ยคนน่าจะดูเยอะ แต่ว่าในอนาคตก็คงกลับไปถ่ายเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติบ้างแต่เรื่องธรรมชาติเนี่ยจริงๆประเทศไทยมีมือดีอยู่เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราจะทำให้แตกต่างจากรุ่นพี่ๆที่เขาทำมาก่อนหน้านี้อาจจะต้องนั่งวิเคราะห์ใหม่ว่าแบบโจทย์ของเราคืออะไรเราจะทำงานออกมายังไง แล้วก็ Bad Bad Bird นี่ก็ผ่านการคิดวิเคราะห์มานานมากเหมือนกว่ามันจะออกมาในรูปแบบที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากทำงานช้าๆแหละครับถ้ามีเวลาคิดอะไรก็ออกมาได้หมดถ้าทำทั้งทีก็ไม่อยากออกมาแบบว่าเป็นอีกแค่รายการหนึ่งเพื่อมาฟิลให้ช่องมันรันไปแต่อยากให้มันแบบ
อยากให้มันเหมือนตอนที่คนดู Bad Bad World ครั้งแรกก็บอกมันไม่มีคนทำแบบนี้จริงๆว่ะ อืม นะครับผมไอโจทย์ที่ว่าต้องเสี่ยงตายเนี่ยคงไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลก ตายไปไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวนะครับ เดือดร้อนเยอะนั่นแหละครับ อืม แล้วตอนที่ผมดู EP 1 จบอะคือหลังจากจบปุ๊บมันก็จะมีเป็นภาพหน้าพี่สิงห์ตัดมาแล้วพี่สิงห์ก็จะแบบมาตอนแรกๆพี่ก็จะมาพูดว่าโอ้โหที่ทำมาขนาดนี้ลงทุนไป ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะแบบมี 4-5 ล้านอะใน 3-4 ปีนี้ใช่ไหมพี่ ประมาณนั้น ใช่ครับผม อา อย่าใช้คำว่าลงทุนเลยใช้คำว่าลืมทุนดีกว่าลืมไปแล้ว เท่าไรแต่เยอะอะนะ แล้ว อืม แล้วพอเชี่ยเรากลับมาคือผมพยายามนึกความรู้สึกพี่แบบ เชี่ยเอางานไปขายแล้วแบบว่ามันไม่มีใครซื้องานเราอะในความตั้งใจที่เราอยากจะทำออกมาเป็นภาพยนตร์อะคือผมสงสัยว่า อันนี้ถามแบบเจาะลึกนิดหนึ่งทำไมมันขายไม่ได้พี่ปัญหามันอยู่ตรงไหนอะพอจะแชร์ได้ไหมพี่? เออได้1คือไอ้เรื่องผมห่วยเองผมก็ยอมรับนะแบบ เหรอพี่ เดี๋ยวมันข ไอ้ นาด กา นั้ ร นเลยเหรอ? หมายถึงไอ้เวอร์ชันที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันผ่านการโดนด่ามาหลายรอบแล้วนะ มันถึงออกมาดี อื ไอ้ตอน ม แรกที่ตัดต่อมาอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่เรื่องการถ่ายหรอก เพราะว่าถ่ายมันก็ถ่ายมาเท่านี้แหละ อา แต่วัตถุดิบสารคดีมันยากตรงมันได้วัตถุดิบมามันจะปรุงออกมายังไงก็ได้ อ้าว ใช่ แล้ว อื ปรุง ม มารอบแรก ๆ เนี่ย มันเว่นเว้อ มันอืด มันเล่าเรื่องไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย ก็โดนด่ามาเยอะจากบริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับ ก็น้อมรับไว้ไม่มีคำแบบเถียงเขาเลยว่าแบบ เพราะว่าทุกคำด่า อย่าใช้คำด่า จริงๆเขาวิจารณ์แหละเขาไม่ได้ อา ด่าอะไรขนาดนั้น ครับผม เป็นครูเพราะทำให้เราทำงานออกมาได้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆ ซึ่งดูงานในเวอร์ชัน Draft ก่อนหน้านี้รวมถึงเพื่อนๆด้วย ที่ดูกันแล้วคอมเมนต์กันมาอย่างเงี้ย มันก็ช่วยเราปรับไปเรื่อยๆ หลายค อื นบอกมาม ม ว่าทำไมสั้นจัง เพราะว่าจริงๆ ก่อนหน้านี้มีเวอร์ชันยาวกว่านี้ แต่แบบมันไม่ดีอะ เราเองก็ยอมรับว่ามันไม่ดี เพราะว่ามันเว่นเว้อไป แล้วไอ้เรื่องแบบการตามหาตัวเอง การล้มลงแล้วลุกขึ้นที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้ จริงๆ ตอนแรกมันใส่เข้าไปในสคริปต์ด้วย เหมือนให้มันเป็นการเดินทางของตัวผมเองไปพร้อมๆ กับการเดินทางสำรวจโลก อื แต่ดูไป ม ดูมาเราไม่ชอบ เพราะเหมือนกับเอาตัวเองไปแข่งกับเรื่องที่มันใหญ่กว่าตัวเราอะ อ๋อ เรื่อง มั ส น งครามมันใหญ่กว่าตัวเราเยอะ อ้าว ใช่พี่ เรา ใช จะ ่เอา พตัี่ วเองไปอะไรมากมาย ใช่เปล่า ก็เลยตัดทิ้งไป นะครับอืผม ม ก็เลยแก้ไปแก้มาเยอะมากก่อนจะออกมาเป็นเวอร์ชันนี้ แล้วก็อันนั้นคือด้านหนึ่ง ก็คือยอมรับว่าเรื่องความไม่แบบเรื่องของการที่งานของเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในตอนแรก ๆ แล้ว อ๋ก็ อ มีคนช่วยกันพัฒนามันขึ้นมานะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ ก็ต้องยอมรับว่าในเชิงการค้าเนี่ย สารคดีขายยากนะครับ อืม บางที่ก็ตั้งแต่เข้าประตูยังไม่ได้เข้าเลย เพราะเขามีนโยบายว่าแบบเขาไม่รับงานที่เป็นสารคดี อื นะครับ ม แล้วเราเองก็พยายามบิดแล้วว่ามันไม่ใช่สารคดี มันเป็นรายการแบบว่า เดินทางที่เปรียบเสมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอะไร แต่เขาดูพาร์ตหนึ่งมืออาชีพเขาก็รู้ว่ามันคือสารคดีแหละมึง อะไรอย่างเงี้ย อา ๆ พี่ ก็ เข้าใจ มันก็เลยแบบพอเขาเห็น category เขาไม่เอาแล้วเนี่ย ก็โอเค งั้นก็ไม่เป็นไร แล้วก็ลองอยู่หลาย ๆ ที่ ตอนแรกไอ้ 8 ตอนเนี้ยมันจะตัดเป็นหนังยาว 2 ชั่วโมง ครับ นะครับ หนังยาว 2 ชั่วโมง แล้ว อื ก็ ม เข้าโรง แล้วก็ไปคุยกับบริษัทหนังมาเหมือนกัน ตอนแรกก็ develop ร่วมกันกับบริษัทหนังหลาย ๆ ที่ เพื่อที่จะแปลมันให้กลายเป็นสคริปต์ แล้วก็ยาว 2 ชั่วโมงให้ได้ เข้าโรงไปเลย แต่ก็ระหว่างทางดีลมันไม่ไฟนอลไม่จบอะไร ก็เลยไปด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่ด้วยความเคารพนะครับ เคารพพี่ ๆ ทุกคนไม่มีอะไรขัดเคืองใจทั้งสิ้นถ้าใครดูอยู่นะครับ ตอนแรก ๆ จริง ๆ ผมมีพาร์ตเนอร์ด้วย แล้วพาร์ตเนอร์คนนี้เนี่ย อย่างน้อยที่สุดตอนแรกก็ผิดหวังด้วยกัน สมหวังด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย ครั แต่ บ พอระหว่างทางก็มองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ตรงกัน ก็เลยต้องถอนหุ้นไปนะครับ ก็เลยทำให้ไอ้ช่วงที่แบบคนไม่ซื้อแล้วบวกกับเหลืออยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ไอ้พาร์ตเนอร์ที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตอนแรกมันก็ไม่มี ดียังมีแฟนให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับ อืม แฟนดขอบคุ ีณครับ มาก ๆ แฟนน่ารักครับผม ใช่ แต่ว่าในใจเราก็แป๋วไปเยอะเหมือนกันนะ จนกระทั่งถึงวันที่มันออกมาแล้วแบบ แต่ว่า เกินครึ่งมันคือความเติมเต็มที่เราได้ทำมันไปแล้ว แล้วก็ความรู้สึกเต็มอิ่มที่ได้ทำมันก็อยู่กับตัวเราแหละ แล้วความแข็งแรงของตัวเราเองที่ได้มาจากตรงนั้น มันก็ได้มาแล้ว แต่อีกประมาณ 40-50% คือเวลางานมันออกไปสู่คนอื่นเนี่ย อันนั้นน่ะเรายังไม่รู้เลยว่าแบบมันจะยังไงวะ จนกระทั่งสุดท้าย let it go แล้วก็โอเคยูทูบก็ได้วะ ขอให้คนได้ดูงานเรา ตอนออกตอนยูเครนไป คนในวงการสื่อช่วยกันแชร์ ช่วยกันเขียนโพรโมตให้เยอะมาก โดยที่เราไม่ได้ขออะไรเขาเลยเนี่ย แม่งแบบ มันไม่ใช่คำว่าดีใจ มันคือคำว่าแบบเหมือน complete อะ เส้นทางนี้เดินมาถึงจุดที่เรา โล่งใจว่าเดี๋ยวเราจะวางมันลงได้แล้ว ไม่มีอะไรค้างคาแล้ว คือผมรู้สึกว่าตอนที่เอามาลงยูทูบ แล้วก็กระแสมาขนาดนี้ แล้วผมไปดูคอมเมนต์ หรือว่าการสนับสนุนของคนในตอนแรกนะพี่ โอ้โฮ แบบล้นหลามอะ คือผมก็รู้สึกว่า
เฮ้ยมันอาจจะเป็นข้อดีเลยด้วยซ้ำก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมรู้สึกว่าผลตอบรับดีนะพี่ในมุมผมอะดีนะ ใช่ๆก็ต้องออกไปเนี่ยมันดีมากครับ แล้วก็นอกจากผลตอบรับแฟนๆดีแล้วก็คือการซัปพอร์ตแฟนๆทั้งโดเนตซุปเปอร์แตงทั้งซื้อของในช่องอะไรเงี้ยแบบมันซัปพอร์ตผมและทีมงานได้เลยจากตรงเนี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปขายบริษัทไหนเลยก็ได้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆคนดู แล้วมันเป็นตัวอย่างด้วยว่าถ้าเราทำสิ่งที่คนดูเห็นคุณค่า คนดูก็จะให้คุณค่ากับเรา ครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ อืม อันนี้ผมพูดเป็นแบบว่ามุมมองส่วนตัวแล้วกันนะ ผมไม่รู้พี่บวงดูEP 1 EP 2ของพี่สิงห์ไหมฮะ ดูแล้ว คือพี่บวงคิดยังไงคือสำหรับผมนะ ผมว่ามันสั้นไป ผมมาดู EP 1แล้วผมยังรู้สึกว่าไอ้เชี่ยคือฉากก็สวยการดำเนินเรื่องก็ดี แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบผมอยากเห็นมากกว่านี้แล้วผมรู้สึกว่า45นาทีมันสั้นมากเลย พี่บวงว่ายังไง สั้นหรือยาวไปสำหรับพี่บวงคว ผม รู้สึก ว่าพอดีนะ กำลัง แต่ ดี ว่า อะ ผมมีมุมมองหนึ่งซึ่งมันอาจจะช็อตฟิลนิดนึง แต่ว่าผมอยากรู้ว่าพี่สิงห์ใช้อะไรเป็นตัวตัดสินใจว่าพี่สิงห์ไปถ่ายทำฝั่งไหน อย่างเช่นในสงครามของยูเครนกับรัสเซียเนี่ย ก็คือมันมี2ฝั่งใช่ไหมแต่ว่าพี่สิงห์เลือกไป ใช่ ถ่ายทอดเรื่องราวของฝั่งยูเครนซึ่งผมเดานะ ผมเดาว่าพี่สิงห์เลือกไปฝั่งที่มันเป็นอันเดอร์ด็อกแต่ผมก็ไม่ทราบ ก็เลย อืม อยากถามพี่สิงห์ นั่นก็ใช่บวกกับไอตอนที่เริ่มทำ Bad Bad World เนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นจากการตั้งใจทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ มันคือกะไปครั้งเดียวก่อน มันก็เลยยังไม่ได้มองเป็นเรื่องว่าแบบโอ้ต้องเล่าให้ครบฝั่งต้องทำอะไรที่แบบว่าให้มันครบถ้วนอ่ะ ครับ แล้วโอกาสที่เราจะนั่นคือตอนตั้งไข่รายการมันไม่ได้รู้ไงว่าต่อไปมันจะ develop เป็นอะไรนะครับ อืม พอทำปุ๊บเนี่ยเราได้ตรงนี้มา ตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าต้องไปฝั่งรัสเซียด้วยไหม แต่ตัดไปตัดมารู้สึกว่าเราได้เรื่องที่เราอยากเล่ามาแล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีฝั่งรัสเซียก็ได้ นั่นคือเรื่องของมนุษย์ที่ต้องอยู่ตรงนั้น อ่า ครับ ถ้าสังเกตในรายการก็คือว่าจริง ๆ เรื่องการเมืองเนี่ยผมค่อนข้างแตะน้อย คือผมแตะแค่แบ็กกราวด์ให้คนดูพอเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ที่เหลือเราเอาแต่เรื่องคนที่ไปอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้คืออะไร เพราะว่าถ้าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเมือง เกี่ยวกับเรื่องสังคมอะไรเงี้ย มันมีช่องที่ดีกว่าผมเยอะมาก คุณสุทธิชัยพี่กรุณาครับ นะครับทำเรื่องนี้มายาวนานมาก แล้วผมคิดว่าคนดูทุกคนก็หาข้อมูลเหล่านี้ได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นงานของผมเลยไม่เคยคิดว่าจะเน้นข้อมูลเลย ผมยังเน้นเรื่องและอารมณ์ แล้วก็ภาพ เข้าใจพี่ อืม คือไปดู ยังไง ว่า ให้เล่าด้วยภาพ คนที่เขาประสบภัยเขาเจออะไรบ้างฟีลเขาอยู่กันยังไงประมาณนั้นมากกว่าที่จะแบบว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดอะไรประมาณนี้ในมุมพี่ เบื้องต้นก็ประมาณนั้น แล้วก็บวกกับนอกจากเขาเจออะไรกันยังไงแล้วเนี่ย เราอยากสื่อสารอารมณ์ที่เขากำลังเจออยู่ โดยที่ให้คนดูคอนเน็กกับเขาได้ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งขยันความรู้สึกเหล่านี้ให้คนดูอะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่สำคัญกว่าเนื้อเรื่องคือภาพบรรยากาศเพลงนะครับ เราคิดเหมือนคนทำหนัง เราไม่ได้คิดเหมือนคนทำสารคดี อืม เพียงแค่เราทำสารคดีอยู่ แต่เราพยายามทำแบบคนทำหนัง ไอ้ภาพที่หลายๆคนชอบกันอย่างฉากหิมะเดือดอย่างเงี้ย ก็เป็นความพยายามในการสื่ออารมณ์ของอเล็กซ์ โดยที่เราพูดให้น้อยแล้วก็โชว์ให้เยอะ ให้คนดูเก็ตอารมณ์นั้นจริง ๆ ด้วยภาพของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเนี่ย แง่หนึ่งเราก็ยังคงเป็นคนเดิมที่เป็นพิธีกรแหละ ก็คุยเรื่องสังคมการเมือง ถามเรื่อง detail อะไรไป แต่ที่พกไปใหม่ในรายการรอบนี้ก็คือการเป็นตากล้องอย่างจริงจัง แล้วภาษาภาพก็สำคัญพอๆกับภาษาพูด ครับ ในเวลาไปถ่าย เพราะฉะนั้นสมมุติเราพูดกับใครมาเรื่องไหนเสร็จปุ๊บ ตอนอยู่หน้ากองเนี่ย เราต้องคิดต่อว่าภาพอะไรในรอบๆตัว เรามองไปรอบตัวเนี่ย ภาพอะไรในตรงนี้ที่จะสื่ออารมณ์ที่เขาเพิ่งพูดไปได้ จะได้เอามันมาใช้ประกอบกับเรื่องให้ได้ด้วย แล้วเวลาตัดต่อก็ต้องคิดว่าให้เวลาให้ภาพมันมีเวลาหายใจด้วย ไม่ใช่ว่าเราต้องมีภาพมาแปะตลอดเวลาคู่กับเสียง อันนั้นจะเป็นแค่อินเสิร์ตเฉยๆ ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร ทำยังไงให้ภาพและเพลงอยู่ด้วยตัวมันเอง แล้วอารมณ์มันมาโดยที่ไม่ต้องมีคำพูดสักคำให้ได้ แล้วใช้คำพูดให้น้อยที่สุดนะครับผม ก็เพราะฉะนั้นคำถามว่าเลือกจะไปฝั่งไหนอะไรยังไงเนี่ย อาจจะเป็นคำถามรองสำหรับผม คำถามหลักของผมก็คือเล่าเรื่องยังไง ให้คนถึงอารมณ์ครับผม อันนี้เป็นคำถามที่ผมคิดไว้เหมือนกันเลยผมอยากถาม เพราะว่าผมเองก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีใครรู้จักอะไร แล้วผมก็ชอบเขียนหนังสือเล็ก ๆ เวลาผมเดินทางไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมก็ชอบเล่าเรื่องทีนี้ผมว่ามองเป็นเหมือนมองเซมผมมองพี่สิงห์เป็นเซนไปแล้วก็คือเป็นรุ่นพี่ของการเล่าเรื่องอยากถามว่า ในมุมของพี่การเล่าเรื่องที่ดีหรือเทคนิคการเล่าเรื่องที่มันเหมือนกับให้มันไปแตะถึงหัวใจของการเล่าเรื่องได้เนี่ย
ของพี่มีอะไรบ้างที่พี่คอนเซิร์นเลยพี่คิดว่าการเล่าเรื่องไม่ต้องแบบนี้ข้อแรกคือให้เรื่องมันเล่าด้วยตัวมันเอง คือถ้าเขาโกรธถ้าเขาเกลียดก็ให้เขาโกรธเกลียดด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปบิวให้คนดูรู้สึกนำไปก่อนนะเพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องแบบสารคดีเนี่ย มันไม่สามารถกำหนดไปก่อนได้ว่าเราจะได้เรื่องอะไร มันต้องไปถ่ายก่อนเราถึงจะรู้ว่าเราจะได้เรื่องอะไรมาบ้าง แล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์กับเรื่องที่เราเล่า แต่ว่าการซื่อสัตย์มันก็ต้องมาผสมกับการสร้างโครงสร้างให้กับ narrative ว่าเราจะเล่า A B C ยังไงก่อน ซึ่งความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ เราเอาความจริงมาเรียงกันยังไง เพื่อให้มันกลายเป็นเรื่องซึ่งน่าติดตามเท่ากับหนังเรื่องหนึ่งถ้าเอาความจริงให้ครบถ้วนแล้วมาเรียงเป็นก้อนๆไปเรื่อยมันอาจจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแต่แม่งโคตรน่าเบื่อเลย อืม ก็ไม่ใช่หนังอีก ครับ แต่ถ้าเราประดิษฐ์แบบหนังมากเกินไปไอความเป็นจริงซึ่งมันควรจะจริงแท้ของมันที่ถึงแม้ใครไม่รู้ แต่เรารู้อยู่ในใจเนี่ย มันก็จะหายไปกลายเป็นเรื่องไม่จริงขึ้นมา ที่เราประดิษฐ์มากเกินไปเนี่ย อืม มันต้องหาบาลานซ์ตรงนี้ ในฐานะคนทำสารคดีเชิงซีนิมาติกนะครับ อืม แล้วก็อันนี้คือโครงเรื่อง แต่ว่าวัตถุดิบต้องพอถึงจะสร้างโครงเรื่องมาได้ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบสัมภาษณ์ที่ทุกคนเห็นเนี่ยตัดมาเหลือ40กว่านาทีเนี่ยจริงๆสัมภาษณ์ไว้ประมาณ20-30 ชั่วโมงทุกเทปเลยนะครับ อืม ก็เลือกเอาแต่ประโยคที่ดีที่สุด ประโยคที่ impact ที่สุด อะไรให้ข้อมูลคนแต่ไม่สร้างอารมณ์ไม่เอามาใช้ เพราะว่าหลักๆ คือเราต้องการคุยกับอารมณ์ของคน เราไม่ต้องการคุยกับสมองของคน คุยกับสมองของคนไปอ่านหนังสือได้ อ่า นะครับไปดูช่องอื่นได้ แล้วเราไม่ได้ทำงานข่าว งานข่าวคืองานที่ต้องทันเหตุการณ์ อืม เหตุการณ์เกิดขึ้นมา3-4 ปีแล้วผมเพิ่งมาทำเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องเน้นเล่าเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรมากก็ได้ เพราะว่าคนดูรู้หมดแล้ว แต่เราต้องไปต่อว่าเกิดเรื่องนี้แล้วคนรู้สึกยังไง ผมที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกยังไง ภาพบรรยากาศที่จะทำให้ความรู้สึกตรงนั้นชัดที่สุด มันเป็นยังไง ครับผมก็ อืม นี่คือคอนเซิร์นแล้วก็ learning curve เพราะว่าตอนเริ่มทำใหม่ๆ ก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรมันขนาดนั้น แล้วยิ่งทำไปนี่รับเสียงวิจารณ์จากพี่ๆที่เราเอางานไปให้ดูแล้วก็เข้าใจมากขึ้น ซึ่งก็มีปัญหาบ้างบางทีเราเข้าใจเรื่องโครงเรื่องและการเล่าเรื่องแล้ว แต่ว่าวัตถุดิบเรากลับไม่พอทำยังไงล่ะกลับไปถ่ายเพิ่มก็ไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีก็ต้องมานั่งบิดกันใหม่เหมือนกันนะครับ คือสำหรับผมเนี่ย EP 1เนี่ยมันค่อนข้างว้าวมาก แล้วก็มันเป็นจุดสนใจที่หลายๆคนก็ยังให้ความสนใจกับสงครามที่ยูเครนผมรู้สึกว่าซีนิมาติกเพลงหรือว่าอารมณ์อ่ะมันเป็นเหมือนถ้าเปรียบเทียบกับโลกของ stand up comedy เนี่ยก็คือ punch line มันจะเยอะมากเลย แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกับทาง EP 2เนี่ยผมอ่ะเอาพูดตรงๆผมกลับชอบ EP 2มากกว่า ผมรู้สึกว่า EP 2อ่ะ punch line มันไม่เยอะแต่ว่า premise มันดีคือ มันก็คือเนิบๆไปเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นการเดินทางแม้จะเป็นช่วงเวลา45นาทีเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่า EP 2อะมันเล่าเรื่องได้กลมกล่อมมากเลยพี่บวงชอบ EP 2มากกว่าหรือ EP 1มากกว่า ผมชอบ EP 1มากกว่า พี่บวงชอบ EP ผม 1 ชอบ มากกว่า EP 1เพราะว่าฉากหิมะเดือด ผม เชี่ย เอาตรงนะ ตอนที่ผมดูฉากหิมะเดือดผมน้ำตาไหลเลย คือมันเหมือนว่าแบบว่าฉากนั้นอ่ะ มันเหมือนมันอัดอั้นมาจาก40นาทีแรกอ่ะ แล้วมันมาเป็นฉากหิมะเดือดอ่ะนึกออกใช่ไหมแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบก็อย่างที่พี่สิงห์เล่านะว่า มันพี่สิงห์ต้องการสื่ออารมณ์อ่ะแล้วอารมณ์มันได้จริงๆแต่ว่า EP 2ก็มันเหมือนมันเป็นการเล่าเรื่องราวแบบสโลเบิร์นปะในมุมผมนะ ใช่แต่ผมชอบการเล่าเรื่องแบบ EP 2มากแล้วก็ภาพก็สวยแล้วมันก็ค่อนข้างใกล้เราอ่ะ คือพี่น้องคนชาวพม่าชาวมอญผมมีคนรู้จักที่เป็นคนพม่าคนมอญค่อนข้างเยอะในชีวิต แล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหเชี่ยก่อนหน้านี้คือคุยกับเขาผมไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่มึงย้ายมาทำงานอยู่กาญจนบุรีว่ามาเป็นแรงงานว่าอะไรเงี้ยคือโอ้โหความขัดแย้งที่พม่าแม่งเละเทะจนแม่งไม่เหลือซากแห่งความทรงจำของบรรพบุรุษแล้วอะมันต้องแบบกระแตกกระสานสร้างเซนนะผมก็รู้สึกว่า EP 2เนี่ยแม่งทัชใจผมมากแล้วผมก็ยังรอติดตาม EP อื่นๆไปแต่ว่าผมคุยกับพี่สิงห์เมื่อวานนี้คือในส่วนของ EP 1ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปผมรู้สึกว่า EP 1อ่ะของมันมีเยอะมากพี่แต่ว่าเมื่อพี่จะเลือกเอามาใส่ใน45นาทีได้แค่เนี้ยมันก็อัดไงทีนี้ผมจะมาถามพี่ว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่พี่ไม่ได้หยิบมาเล่าแต่ว่าแม่งน่าเล่าไหมอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่พี่ถ่ายไว้ก็ได้หรือพี่ไม่ได้ถ่ายไว้แต่พี่คุยกับอาจจะเป็นอเล็กซ์หรืออาจจะเป็นแพทย์อาจจะเป็นทหารอะไรเงี้ยมันมีเรื่องอะไรที่แม่งน่าเล่าบ้างไหมพี่ก็มีไปถ่ายที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลนั้นก็พังไปครึ่งตึกแล้วแต่หมอก็ยังผ่าตัดอยู่แล้วระหว่างที่ถ่ายอยู่หมายถึงว่ารอเข้าสัมภาษณ์หมอ
คนก็เข็นศพกันไปมาแบบเข็น3-4ศพไปอย่างน้อยนะฮะแต่ที่ไม่ได้เอามาใช้เนี่ย เพราะว่ารู้สึกถึงจุดนั้นของเรื่องเนี่ย เราได้เห็นซากปรักหักพังและความสูญเสียมาเยอะแล้วพอใส่เข้าไปอีกฉากเนี่ย อันนี้คอมเมนต์จากเพื่อนๆผมที่ดูดราฟแรกๆนะครับ เขาก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่รู้สึกอะไรเท่ากับตอนช็อกครั้งแรกแล้วเหมือนมันเริ่มเยอะไปแล้วไอ้ภาพพวกเนี้ย ครับ เราเองก็มานั่งวิเคราะห์ดูแล้วก็รู้สึกอาจจะจริงเหมือนกับแบบ ใส่น้อยแต่ impact ดีกว่าใส่เยอะซะจนคนเริ่มชินกับภาพนี้เราก็ไม่รู้สึกอะไรกับมันแล้ว อืม ก็เลยตัดออกไป หรืออย่างมันจะมีเมืองหนึ่งชื่อโอเดสซาเป็นเมืองซึ่งสวยมาก แล้วก็เป็นมรดกโลก ยังไม่โดนระเบิดค่อนข้างห่างไกลจากทางชายแดนรัสเซีย ก็เลยยังไม่โดนขีปนาวุธอะไรเยอะ โอเดสซาแบบบ้านเมืองสวย แล้วก็มีงานศิลปะงานอาร์ตอะไรเกี่ยวกับสงครามเยอะมาก ซึ่งตอนแรกกะเอามาใส่นะ แต่สุดท้ายหาที่ลงไม่เจอ ก็เลยใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันแบบมูดมันเหมือนไปเดินเที่ยวในเมืองนั้น เพราะผู้คนก็ยังคลึกครื้นอะไรกัน ใช่ มีร้านคาเฟมีอะไร แล้วก็เอ่อในตอนเปิดเรื่องเราทำอย่างนั้นไปที่เมืองแรกแล้วคือเมืองลาวีฟ ค ถ้า รั ส บ มมุติเราไปจบเรื่องที่ฟีลนั้นอีกทีเหมือนมันดรอปลงไปอะผมก็เลยแบบเลือกเอาออกไป แต่ว่าแอบเอาภาพเมืองโอเดสซามาใช้เป็น insert บ้างในบางช่วง โดยที่คนดูไม่ต้องรู้ก็ได้ว่านั่นคือภาพเมืองโอเดสซา นั่นแหละครับ ก็กว่าทุกคนจะได้ดูเนี่ย มันแบบมันผ่านการแก้มาเยอะมาก ถามว่าจะมีเวอร์ชัน extended ได้ไหม ก็อาจจะมีได้ แต่ทุกคนต้องให้พี่สิงห์นอนก่อน แล้วก็ต้องให้ทำ8 ตอนนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้ว ค ก็ รับ เดี๋ยวเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้อะไรอาจจะค่อยๆทยอย พูดง่ายๆเหมือนในยูทูบเนี่ยเหมือนการ launch ครั้งแรก แล้วก็ อืม พอจบรอบเนี้ยได้ครบ8 ตอนปุ๊บเนี่ย ตอนนี้อันนี้เป็นดีลลับนะครับ แต่บอกคร่าวๆว่าก็มีสื่อไทยบางเจ้าเริ่มมาสนใจเราแล้ว ที่จะเอามันไปฉายในฟอร์แมตอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ ก็ อื ถึง ม ตอนนั้นก็จะมี8 ตอนติดกันดู ใครเพิ่งมาดูรอบนั้นก็จะดู binge ได้ บวกกับผมเองเนี่ย เดี๋ยวจะแปลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะหิ้วสิ่งเนี้ยไปฉายในงานเทศกาลสารคดีทั่วโลก ครับ นะ แล้วก็รอดูว่าจะได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง แต่ฟอร์แมต คือฟอร์แมต 40 นาทีอาจจะไม่มีเลย อาจจะต้องแบบถ้าไม่เอา 2 ตอนมาประกบกัน เป็นแบบว่า double feature ก็อาจจะต้องเอาทั้ง 8 ตอนเนี่ยมาตัดให้เป็นหนัง 2 ชั่วโมงอย่างที่ตั้งใจไว้ตอนแรก ครับ ก็ได้ แต่อันนั้นมันต้องค่อย ๆทำไป แล้วเราอยู่กับสิ่งนี้มาหลายปี เราก็ต้องมีช่วงพักบ้าง แล้วบวกฟีดแบ็กจากคนดูทั้งหลายเนี่ย ก็จะ มันทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นว่าอะไรอิมแพกคน อะไรที่เราพูดแล้วคนเก็ต ครับ อะไรที่คนไม่เก็ต อะไรเงี้ย ผมเคยมีปัญหาในฐานะศิลปินหน่อยหนึ่ง ก็คือว่าอะไรที่เราคิดว่าคนเก็ตชัวร์ ปรากฏคนดูแล้วงงนะครับ อืม ก็เลยรอบเนี้ยผ่านฟีดแบ็กจากเพื่อนๆก็ดี จากพี่ๆก็ดีมาเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแบบปรับให้ภาษาพูดของเรามันถึงคนได้กว้างขึ้น แต่ก่อนอาจจะอินดี้กว่านี้เสียจนแบบว่าดูแล้วอาจจะแบบเขาจะสื่ออะไรวะ อะไร ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางระหว่างอินดี้และแมส ก็คือบางทีจะสื่อแล้วอาจจะต้องเกริ่นสักเสี้ยวประโยคหนึ่งให้คนดูเก็ตนิดหนึ่งว่ากำลังสื่ออะไรอยู่ ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะไม่พูดเลยว่าหิมะเดือดแบบแล้วทำไมต้องพูดด้วยอะน่าจะเก็ตอยู่แล้วเปล่าวะ แต่พออื ผ่านไป ม สักพักก็รู้สึกอาจจะต้องพูดไกด์เขานิดหนึ่งอะ อา ให้ความรู้สึกมันมา แล้วหลังจากนั้นเงียบไป ให้เขารู้สึกเองต่อ อะไรเงี้ย อืม ที่ UK นี่พี่ใช้เวลาประมาณเท่าไรครับ 15 วันไหมครับ? ถ้าผมจำไม่ผิด 15 วันครับ ในตอนที่ไปถ่าย แต่ แล้ว ว่าตัดเนี่ย อื้อฮือ กี่รอบก็ไม่รู้ แล้วในที่ทำมา 8 EP เนี่ย อันไหนพี่ใช้เวลาเยอะสุด? ก็ตอนพม่าเนี่ยแหละครั พ บ ม่า ตอน นี่นานสุด Myanmar เพราะว่าเข้าไปหลายรอบ ใช่ มันอืเข้าไป ม ทีละอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ออกมา เข้าไปทีอาทิตย์หนึ่งก็ออกมา แล้วถ้าสังเกตภาพในเรื่องก็จะแบบทั้งปีเลย ทุกฤดูกาลเลย อา ใช่ นะครับ ๆ ๆ อืม แล้วก็ เราก็พยายามใช้สีเล่าเรื่องอีก เอเลเมนต์ หนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้พูดถึงนอกจากภาพเพลง แล้วก็คือเรื่องสี ครับ ในตอน Myanmar เนี่ย เราก็ย้อมให้ชัดเลยว่าหน้าร้อนคือโทนส้ม หน้า อืม ฝนคือโทนเขียวแบบ Matrix เลย เราไปอิงสี เปิดหน้า Neo ดูเลยว่ามันย้อมสีกันยังไงวะในเรื่อง Matrix เนี่ย อา แล้วก็ย้อมตามนั้นเลย อืม นะครับ แล้วก็หน้าหนาวซึ่งเป็นฉากรบกันก็จะเป็นสีฟ้า ครับผม ให้ภาพมันเปลี่ยนบรรยากาศของเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงที่เป็นช่วงหดหู่สีก็จะซีดๆหน่อย ช่วงที่เป็นช่วงสดใสเราก็ทำให้สีมันสดหน่อย คือผมเองก่อนหน้านี้ไม่เคยเล่นสีในการทำงานวิดีโอมาก่อนเลย แต่พอเริ่มทำปุ๊บได้รู้เลยว่า โอ้โฮ แม่งมีผลกับอารมณ์คนดูเยอะมากอะสีเนี่ย ตรงนี้ แล้ว พี่ เป ต็้อง นศาสตร์ใหม่ที่ต้องมาเรียนรู้ พี่ทำเองเหรอครับ? พี่ไม่ เออ ต้องแบบว่าไปจ้างคนที่เขาเป็นมือโปรทางด้านนี้มาทำโดยเฉพาะ อะไรงี้ไหมพี่? ทำเองครับ ทำเองเลยนะ ถ้าไปออกโรงหนังอะ คือจริงๆ มีช่างตัดต่อคนหนึ่ง แต่เรื่องสีเนี่ยผมทำเอง แต่ตัดต่อมีคนช่วยอยู่นะครับ คือน้องตี้ แต่ผมเองเนี่ยเป็นคนทำสีเองเสียส่วนใหญ่นะ แล้วก็ เราเองก็จะคิดในเชิงครีเอเตอร์ด้วยว่าสีเหล่านี้มีความหมายยังไง ไม่ใช่ทำเพราะสวยเฉยๆ
แต่ทำเพราะมันเข้ากับเรื่องยังไงบ้างนะครับแล้วก็แต่ละฉากแต่ละเซตอัพเนี่ยเราก็จะพยายามให้สีมันสื่ออารมณ์ตรงนั้นซึ่งค่อยๆเรียนรู้ครับตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องหรอกการทำสีทำยังไง ก็ไปเปิดวิดีโอ YouTube ดูนี่แหละมันก็สอนเราหมดแล้ว อืม แล้วก็คลิปที่ถ่ายมาถ้าใครเล่นวิดีโอนะก็จะรู้จักพวกหลอกเราก็ถ่ายเป็นไฟล์หลอกมาหมดเลย สีมันก็จะซีดๆหน่อยมาทำสีง่ายดี ครับ นะครับผม ทีนี้เมื่อกี้พี่พูดอยู่เนี่ย แล้วอยู่ดีผมมีคำถามจังไรแม่งขึ้นมาในหัวผมเลยพี่ ผมขออภัย ก นะ ระ พี่ เจียว แต่ อีก ว่า เหรอ คือมันก็ไม่เชิงกระเจียวหรอก แต่ว่าผมสงสัยว่าเวลาพี่ไปออกเดินทางแบบเนี้ย15 วันบ้างของยูเครนหรืออาจจะประเทศอื่นหรือว่าไปที่พม่าอย่างเงี้ยเวลาอยู่ในโรงแรมเนี่ยมันมีช่วงตำหนอนไหมพี่ มันมีอารมณ์ตำหนอนไหมแล้วมัน หรือว่ามันโฟกัสกับงานหรือว่ามันยังไง อันนี้คือเป็นความอยากรู้ส่วนบุคคลพี่ผมขออภัย กูบอกรายการนี้ทำไมวะเนี่ยข้อแรก คือถ้าจะมีบ้างก็น้อยมากอะ น้อยมากนะ แต่ไม่ใช่แค่ตอนทำ Bad Bad World นะ คือตอนแบบตั้งแต่ตอนถ่ายรายการเก่าๆแล้วกับพื้นที่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ครับ แบบช่องไทย BBS อะตอนเดินทางแบบ มันจะเหนื่อยหรือมันจะอะไรไม่รู้แบบอาการตำหนอนมันจะน้อยมาก น้อยนะ แต่ไม่ใช่ไม่มีเลยนะแต่น้อย ไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ สมมุ น้อย อยู่บ้าน พี่จะย้ำทำไม ไม่คือ อันนี้ผมพูดตรงตอนที่ผมเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าที่ญี่ปุ่นประมาณ3 เดือน 6 เดือนเนี่ยพี่บวง เป็นยังไงบ้างครับ กูไม่ได้ตามหนอนเลยพี่บวง คือมันกามตายด้านไปเลยเหรอ มันไม่ใช่การตายด้าน แต่มันเป็นเพราะว่าตอนที่กูไปพักในเชลเตอร์ ที่เขาเอาโรงเรียนมาทำเนี่ย แล้ววัฒนธรรมญี่ปุ่นคือห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำรวมมันไม่ใช่ห้องน้ำเดี่ยวมึงเข้าใจป่ะ อ๋อ แล้วเวลามึงอาบน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านไอ้พ็อกเก็ตบุ๊กของผมเนี่ย ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นที่ผมไปอยู่เนี่ย ไม่มีประตูไม่มีกรอนล็อกพี่บวงมันจะเป็นแค่ผ้าม่านอย่างเดียว แล้วใครอยากจะเดินเข้ามาอาบน้ำมึงก็เดินเข้ามา แล้วมึงอาบเสร็จมึงก็เดินออกไปเป็นเหมือนห้องครัว แล้วมึงจะเอาเวลาไหนไปตามหนอน ก็เพราะว่าอันนั้นมันไม่มีพื้นที่ส่วนตัวไง ใช่ไง ถ้ามันมีพื้นที่ส่วนตัวพี่บิ๊กก็จัดหมดอะ ก็โดน ไม่ส กู หรอ โดนกูอยู่แล้ว แต่ว่าคือ ใช่แต่ว่ามันไม่เหมือนกับที่พี่สิงห์ไปหรือเปล่าพี่สิงห์ไปมันอาจจะ อ่ามี มีแบบว่าอารมณ์ว่าแบบเอ้ยนี่เรามาทำงานมันมีพื้นที่ส่วนตัวแต่พี่สิงห์ก็แบบ ใช่ เราโฟกัสกับงานอะไรอย่างงี้ แต่คือผมอยาก ใช่ไหม แล้ว รู้ แต่ทริป อ่า ถ้าทริปไหนนอนโรงแรมก็มีพื้นที่ส่วนตัว แต่ว่าอย่างไปพม่าเงี้ยก็นอนบ้านชาวบ้านจะให้ไปตำหนอนอะไร ก็ไม่ได้ ชาวบ้าน เออ คือผมแค่มองในมุมที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาโฟกัสกับแบบการถ่ายทอดอารมณ์ผู้คนเราอยู่ท่ามกลางความเครียด หรือว่ามันไม่ได้เป็นสถานการณ์ชีวิตที่คนมันชิวๆแฮปปี้ออกมาอะไรเงี้ยคือมันจะมีอารมณ์ตำหนอนไหมว่าผมก็แค่สงสัยไงว่าแบบเฮ้ยหรือว่าคนมันแยกได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจ ผมเองก็ตอบได้แค่ว่าแบบบางทีพอโฟกัสกับงานมากๆแม่งก็ลืมเรื่องอื่นไปจริงๆอะแต่ว่าผมอันนี้เล่าเข้าเรื่องตำหนอนแต่พูดต่อเรื่องงานนิดนึง ได้พี่เดี๋ยวคุยเรื่องงานครับ คือเวลาถึงโรงแรมเนี่ยสมมติผมถ่ายมา10 ชั่วโมงวันนั้นถึง12 ชั่วโมงผมห้ามนอนเด็ดขาดเพราะนอนแล้วผมจะลุกไม่ขึ้น ฮะ ผมต้องเอากล้องทุกอันออกมา อย่างแรกชาร์จแบตอย่างที่2คือเสียบ memory card วันนั้นจะมี memory card อย่างน้อย 5-6 อันถ่ายมาหลายกล้องเรียง memory card ไว้ ก็จะมีเลยแบบกล้องเบอร์ 1วางไว้บนเลข 1บนคีย์บอร์ดกล้องเบอร์ 2วางไว้เลข 2คีย์บอร์ดเลยแล้วก็โหลดให้หมดทุกอันก็กินเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ครับ แล้วจากนั้นต้องโยนเข้าพรีเมียร์เลยโยนเข้าโปรแกรมตัดต่อเลยเพื่อไปจัดระเบียบไฟล์ว่าอันนี้เป็นอันสัมภาษณ์นะสมมติสัมภาษณ์2 กล้องมันก็ต้องซิงค์ไฟล์ไว้อันนี้เป็นอินเสิร์ตที่ไหนจัดระเบียบถ่ายมาประมาณวันละ400-500 คลิปจัดว่าคลิปนี้มาจากตรงไหนชื่อคนที่เราสัมภาษณ์เพิ่งสัมภาษณ์มาวันนี้เราจดไว้ในมือถือเรามาจดลงคอมต่อ เพื่อให้ต่อไปเวลาจะ reference กลับไปว่าคนนี้ชื่ออะไรขึ้นบนรายการชื่ออะไรเราก็ต้องมีชื่อพวกนี้ ครับ ถ้าเราไม่ทำคืนนี้เราเหนื่อยคืนต่อไปเราก็ต้องทำอยู่ดี แล้วคืนต่อไปก็มีของวันต่อไปถ่ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมันจะเหลือแรงมาตำหนอนไม่เชื่อ มันไม่เหลือแล้ว เสร็จทั้งหมดนี้ก็คือประมาณเที่ยงคืนแล้วอะแล้วตื่นอีกทีก็ต้องคอนเซปต์ก็คือถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกเพราะฉะนั้น 5:30 อะไรก็ต้องตื่นแล้ว ครับ นะครับตอนถ่ายก็จะประมาณนี้แหละครับเราไปคนเดียวด้วยไม่มีใครมาคอยกดขันเราก็ต้องกดขันตัวเองผม แต่ถ้าเป็นผมตามนะ คือไอ้บวงเนี่ย มันมี เป็นคนที่มีพลังเยอะมาก ไม่ว่าสถานการณ์จะขนาดไหนเนี่ยเขาตามหมดพี่ คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าชีวิต นอนไม่ ผม เหี่ยว อะ เหรอ ผม นอนไม่เหี่ยวอะ ไม่มันเหี่ยวแต่ว่าผมก็จะต้องทำให้เสร็จอะคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะผมแบบว่าผมเข้าไปอยู่ในลูปของการติดการแบบตำหนอนมากเลย แล้วแบบ คือมันต้องตำทุกวันไม่งั้นมันนอนไม่หลับอะ เข้า แล้ว ใจ บางวัน เข้าใจ อะผมไปออกกำลังกาย ผมไปเข้ายิมเงี้ยจนแบบ
มันไม่ไหวแล้วอ่ะมือมันก็ปวดแค่อาบน้ำยังไม่ไหวอ่ะแต่ว่ามันต้องจัดไม่งั้นมันนอนไม่ได้ อ่า ผมก็เลยคิดว่า เอ มันน่าจะเป็นแบบเรื่องของแบบแต่ละคนนะ แต่ละคนคงไม่เหมือนกันด้วยแต่ละคนมันต่างกัน เพราะว่าผมคิดว่าต่อให้อยู่ในบังเกอร์เนี่ย ถ้ามีนอนค้างบังเกอร์ก็ไม่รอดพี่บ่วงผมก็จัดในบังเกอร์นั่นแหละคือเขาเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงมากพี่คืออย่างผมเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผมอ่ะแค่ครั้งเดียวเนี่ยคือหนอนผมสลบแล้วแต่ว่าพี่บ่วงเนี่ยเขาลิมิตเขาอยู่ที่6 ครั้งต่อวันพี่ อันนี้คือเป็นปกติ ไม่อันนั้นมันคือไฮสกอร์อันนั้นมันคือไฮสกอร์มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบทำไฮสกอร์ทุกวัน มนุษย์เรามันไม่เหมือนกันมากขนาดนั้น ก็ ก็ทำเขาสวยงามไงเขาได้คะแนนตั้ง 7.5 ใช่ไหม จ ล่ะ ริง ๆ จะเรียกว่าสวยงามเนี่ยผมก็มีคำถามนะพี่ ผมไม่แน่ใจว่าพี่สิงห์เคยเล่นแร็กนาร็อกหรือเปล่า เดี๋ยวนะคุณเคยดูคุณเคยเห็นหำซึ่งกันและกันหรือยังเนี่ย ยังพี่ ผมเคยเห็นถามพี่บิ๊กแต่ว่า เคย ผมไม่ชัวร์ว่าพี่บิ๊กเคยเห็นถามผมหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นรูมเมทกับพี่บิ๊กแล้วก็จริง ๆ ไม่ใช่แค่2 คน ผมเนี่ยนั่งอยู่กันในห้องประมาณ 3-4 คน แล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ เล่นอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยไอ้โน้ตบุ๊กกูมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยพี่บิ๊กมาดูให้หน่อยพี่บิ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมซ่อมให้แล้วก็ลุกขึ้นมาถกกางเกงแล้วก็ควักเจียวขึ้นมาตีโน้ตบุ๊กป๊อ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 กแล้วก็ถามว่าอันนี้หายหรือยัง ผมก็เลยได้เห็นถามพี่บิ๊กแป๊บ แล้วถ้าต้องให้ ครับผม คะแนนหำพี่บิ๊กจะให้เท่าไหร่ครับจำภาพได้ไหมผมก็ต้อง สวย บอก งาม เลยว่ามันเป็นภาพที่เหมือนสมองผมมันพยายามลืมอ่ะผมก็เลยจำไม่ค่อยได้แล้วว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงจำได้แค่ว่าเคยเห็นแต่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกประหลาด คือ อืม ผมถามพี่สิงห์ว่าพี่สิงห์เคยเล่นแร็กนาร็อกหรือเปล่า ไม่เคยเลยครับ ไม่ใช่แนวครับเกมออนไลน์เนี่ยทำไม อ่า อืม ถ้าไม่ มันต้องเอาหำตีอ่ะ ไม่ใช่คือ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เคยเห็นแร็กนาร็อกเนี่ยผมก็จะไม่สามารถดึงภาพเรฟเฟอเรนซ์มาได้ เพราะว่ามันมีสัตว์ประหลาดในเกมนี้ตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างใกล้เคียงแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เคยก็มันก็จะคุยต่อไม่ได้ละโอเคไม่เป็นไรช่าง ใกล้เคียงหำของบิ๊กเนี่ยเหรอฮะ ของบ่วงครับ ของผมไม่ มั ใช่ นไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันเป็นแค่สิ่งมีชีวิต พูดง่ายๆว่าพี่สิงห์รู้ เฟิร์สก็ได้ชื่อตัวอะไรจำชื่อได้ไหมผม ปู อยาก ป้า เห็น ชื่อปูป้าครับ ปูป้า PUPA ปูป้าครับ PUPA นั่นคื ที่ อ เสิร์ชปูป้าแล้วก็ล็อกมันจะขึ้นเลย อันนั้นคือจูบ่วง ที่เขาให้คะแนนว่า8พี่ดูแล้วพี่ลองตัดสินว่า8ไหมผมผมบอกเลยว่ามันเป็นการให้คะแนนที่ไม่อิงกับสากลเลยผมพูดตรง ไม่ มัน คื จะ อ มีความ เรา ดุ้นๆหน่อยนะใช่มันมีความแบบว่ามันดูแบบมันป้อมตรงกลางนิดนึงแล้วก็อาจจะไม่ได้อ้างอิงเรื่องของสีอะไรแบบเนี้ย มึงได้คะแนน ผม ควา รู้ ม สึกว่ารูปทรงแบบนั้นมันดูเป็นแบบมันเป็นโกลเด้นเรโชมันเป็นสัดส่วนทองคำ ก็เหี้ยแล้ว มันตัวเพลี้ยเหมือนกันมั มัน นดักแด้ มันได้คะแนนความน่ารักพี่บ่วง แต่ว่าความสวยงามมันไม่ได้พี่บ่วงมึงเข้าใจไหมมึงต้องแยกความน่ารักกับความสวยงามออก ใช่เหรอ ทั้งหมด pretty นี่เค กับ ย beautiful ถาม มัน เคยถามเพศตรงข้ามบ้างไหมหรือว่าเราคิดกันเองหมดเลย อันนี้เป็นการให้คะแนนแบบอิงกับมุมมองของเราเองนะ แต่ ผู้ ว่า ชาย เพศ เล ตรงข้ามเราไม่ได้ถามเนาะ ผมไม่อยากจะพูดตรงนี้ เพราะว่าผมเคยให้เพศตรงข้ามสกอร์แล้วเขาให้สกอร์มากกว่านี้ไง แต่เพราะ ใช่เหรอ ผมเป็นคนถ่อมตัวผมก็ มี จะ หลั ดึ ก ง ฐานหรือเปล่า อันนี้พี่บิ๊กอวยตัวเองหรือเปล่า หรือว่ามันมีหลักฐานมาโชว์ไหม มันไม่ใครมันจะไม่มีหลักฐานให้ไปถามผู้หญิงว่าจูเราสวยไหมมันก็เป็นการถามปากเปล่าพี่บวงใครมันจะมานั่งอ่านวิดีโอมันไม่มี เขาอยากเอาใจคุณหรือเปล่าเขาก็เลยแบบ เป็นไปได้ อันนี้เป็นมุมมองที่ เป็น น่า ไป สน ได้ ใจนะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นมันเป็นการเวทที่เราก็ไม่รู้ว่ามันไบแอสมากน้อยแค่ไหน ใช่ แต่ จากสงครามสู่ตำนานดีจังเลย